เปิดบ้านใหม่ที่พ่อน็อตสร้างให้สายฟ้าพายุราคา300 ล้านบาทบอกเลยว่าสวยมากเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้สำหรับครอบครัวของซุปตาสาวชมพู่อารยากับพ่อน็อตวิสรุตและลูกสุดน่ารักอีก2 คนไปดูบ้านใหม่ที่น็อตวิสรุตกำลังสร้างและทำให้ชมพู่สายฟ้าและพายุนั้นดูจากภายนอกแล้วสวยงามมากจริงๆหรูหราเป็นอย่างยิ่งราคาก็ไม่น้อย300 ล้านบาทบอกเลยว่าด้านในเสร็จแล้วต้องสวยเป็นอย่างมากเพราะคอนโดที่อยู่ทุกวันนี้ก็สวยมากๆอยู่แล้วแต่น้องสายฟ้าพายุมีที่วิ่งไม่พอจำเป็นต้องสร้างบ้านอีกหลังเตรียมต้อนรับน้องอีก2 คนด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .comอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวค้นนะคะรักทุกคนค่ะ